ถือโทรศัพท์ถ่าย เดี๋ยวเลยซอยไปเปล่าครับเปล่าครับเราไปดูคนปล่อยกันนะครับคนวิ่งนี่ครับคนโอ้โหหล่อเชียว Nope โอ้นี่ดูด้วยแค่อีกน้องถือเนี่ยโอ้เขาจูบเลยไปสุดเลยเด้อยังกอดใส่อีกครับเสือกกำลังจะสุดครับก็ไม่สุดใกล้หรอกครับมันอาจจะมืดไปหน่อยนะครับวันนี้ลมแรงดูพายุค่ะฝุ่นบอสได้ยินแห้งกับเบาอีกเบียประจูบบ่ครับขนาด1 เมตร 40นะครับเบ้าจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ